everyone welcome to my channel นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องวาดรูปนะคะสำหรับคนที่ชอบวาดรูปวันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูป sleigh นะคะ sleigh เรือก็คือในภาษาไทยก็คือรถลากหรือเลื่อนนะคะที่ซานต้าใช้เป็นยานพาหนะนะคะในการส่งของขวัญให้เด็กๆในวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะทีนี้เราก็มาเริ่มนะคะเหมือนเดิมเลยก็คือการร่างนะคะร่างว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะแต่วันนี้จะวาดแบบรถร่างที่ใส่ของขวัญด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เริ่มร่างกันเลยค่ะเราจะเพิ่มลายให้รถลากด้วยนะคะโดยการทำเป็นคลื่นแบบนี้นะจะได้มีกิมมิกเล็กๆนะคะจากนั้นเราก็มาเริ่มวาดร่างกล่องของขวัญเลยนะคะอันนี้เอากล่องเดียวไปเลยกล่องใหญ่ๆไปเลยนะคะวาดแล้วก็วาดโบนะคะหลังจากเราดาร์ฟเสร็จแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนการตัดเส้นนั่นเองนะคะเราก็ลากเลยนะคะเส้นจริงของเราแล้วนะคะลากตามดาร์ฟที่เราล่างไว้นะคะอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะคะแต่ก็พอเป็นดูเป็นแนวทางได้นะคะเราก็ลงมือวาดเลยค่ะก็จะวาดนะคะค่อยๆวาดอันนี้นะคะจะวาดให้มันมีโค้งมนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราจะเอาเส้นตรงอย่างเดียวมันก็เลยรูปของเรามันจะดูทื่อๆไปนะเพราะฉะนั้นอยากให้รูปเรามันน่ารักนะคะเราก็ต้องมีเส้นโค้งเส้นหยักอะไรด้วยนะคะอันนี้ก็จะวาดโค้งบ้างหยักบ้างเส้นตรงบ้างนะคะปนๆกันไปนะคะจากนั้นก็วาดเลยนะคะหลังจากที่เราวาดเสร็จนะคะเราก็มาเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกินนะคะหรือขาดเราก็สามารถเติมได้นะคะเอาที่เราพอใจเลยนะคะหลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนการลงสีนั่นเองนะคะวันนี้จะให้น้องเรื่อนของเรานะคะเป็นสีชมพูขอเป็นสีชมพูอ่อนนะคะแล้วก็วันนี้จะใส่เงาให้น้องด้วยนะคะรูปภาพของเราจะได้มีมิติมากขึ้นนะคะจากนั้นก็ลงเงานะคะการลงเงานะคะเหมือนที่คลิปที่แล้วบอกไปก็คือมันจะเข้มกว่าสีที่เราลงอันแรกในระดับหนึ่งนะคะในการลงสีเงานะคะมีทริคเล็กๆก็คือเวลาเราระบายสีอะไรอยู่เงี้ยให้ระบายสีนั้นไปเลยนะคะเช่นสีเหลืองอย่างเงี้ยแล้วก็ระบายส่วนที่รูปมันมีสีเหลืองให้เสร็จนะคะแล้วก็ค่อยเพิ่มระดับสีเหลืองขึ้นไประดับหนึ่งนะคะถ้าเราแบบว่าระบายทีเดียวหมดอย่างเงี้ยเราจะจำไม่ได้ว่าเราจิ้มสีไหนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากระบายเงาก็ระบายไปทีละส่วนนะคะอันนี้เราก็มาระบายนะคะหน้าปากแล้วก็เติมแก้มให้น้องด้วยนะคะแก้มสีขาวนะคะน้องจะได้ดูน่ารักนะคะแค่นี้เราก็จะได้น้องสเลย์ของเราแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์ให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย